Hi, I'm Ajahn Robert. สวัสดีค่ะอาจารย์ยุดี Welcome to Eastland English. ในข้อสอบภาษาอังกฤษชุดที่ 6 นี้อาจารย์จะติวทั้ง grammar และคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ English grammar and vocabulary tutorial. Directions. Choose the best option to complete each sentence. เลือกคำตอบที่ดีที่สุดเพื่อเติมแต่ละประโยคให้สมบูรณ์ Number 1. I think one of these accessories blank match well with her dress. A. Do. B. Doesn't. C. Don't. D. Isn't. ถ้าตัวเลือกที่ให้มาเป็นกริยาสิ่งที่เราควรจะหาจากโจทย์ก็คือประธานจะได้คำว่า one of หมายถึงหนึ่งในจำนวนทั้งหมดในที่นี้ก็คือเครื่องประดับชิ้นใดชิ้นหนึ่งชิ้นเดียวเท่านั้นค่ะเมื่อประธานนับเป็นหนึ่งกริยาก็ต้องผันตามประธานด้วยเราจึงตัดข้อ A และ C ออกเพราะกริยาทั้งสองตัวนี้ใช้กับประธานที่มีมากกว่า1ส่วนกริยาในข้อ B กับข้อ D สามารถใช้กับประธานที่นับเป็น1ได้ทั้งคู่กลับไปดูที่โจทย์เห็นคำว่า match ซึ่งเป็นกริยาแท้ในที่นี้แปลว่าเหมาะสมหรือเข้ากันได้เราไม่สามารถใช้ isn't ตรงนี้ได้เพราะคำที่ตามหลัง verb be ต้องเป็นคำคุณศัพท์หรือ verb ing ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ doesn't มาฟังประโยคที่สมบูรณ์ของข้อนี้กันค่ะ I think one of these accessories doesn't match well with her dress. ผมคิดว่ามีเครื่องประดับอยู่ชิ้นหนึ่งที่ไม่เข้ากันกับชุดของเธอนะ Number 2. It's 10 a.m. Where are Jane and Jonas? I blank them since this morning. A. Didn't see. B. Don't see. C. Haven't seen. D. Hadn't seen. โจทย์ต้องการวัดความรู้เรื่อง tense ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนไหนมาดูรูปภาพประกอบค่ะจะได้เข้าใจตามได้ง่ายๆตอนนี้เป็นเวลา 10 นาฬิกาเส้นสีน้ำตาลคือเส้นแบ่งเวลาทางด้านซ้ายมือคือเวลาที่ผ่านมาแล้วด้านขวามือคือเวลาในอนาคตแล้วเหตุการณ์ที่ว่านี้เกิดขึ้นตอนไหนกลับไปดูที่โจทย์ค่ะ Since this morning. ในที่นี้หมายถึงตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา 10 นาฬิกาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากอดีตจนถึงปัจจุบันเราจะใช้ Present perfect. ซึ่งจะมี has หรือ have ตามด้วยกริยาช่องที่ 3 ซึ่งตรงกับโครงสร้างในข้อ C. Haven't seen. ในข้อ A ผิดเพราะเป็นกริยาช่องที่ 2 เราใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจบลงไปแล้ว B ก็ผิดเพราะเป็นกริยาช่องที่ 1 ข้อ D ก็ไม่ถูกเพราะ past perfect จะไม่อยู่โดดๆต้องใช้คู่กับ past simple ค่ะเมื่อได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วไปฟังประโยคที่สมบูรณ์กันเลยค่ะ It's 10 a.m. Where are Jane and Jonas? I haven't seen them since this morning. แปลได้ว่านี่ 10 โมงเช้าแล้วนะเจนกับโจนัสอยู่ไหนผมไม่เห็นพวกเขาเลยตั้งแต่เช้าแล้ว Number 3. I love watching thrillers. Blank. They help me improve my critical thinking. A. So. B. For. C. And. D. But. การจะหาคำตอบของข้อนี้ได้เราต้องรู้ความหมายของประโยคด้วยค่ะเพราะตัวเลือกที่ให้มาเป็นคำเชื่อมหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Coordinating conjunctions. ซึ่งคำเหล่านี้มีไว้เชื่อมประโยคเข้าด้วยกันประโยคแรกก็คือ I love watching thrillers. ฉันชอบดูหนังแนวตื่นเต้นระทึกขวัญไล่ล่าหาความจริงส่วนประโยคที่ 2 ก็คือ They help me improve my critical thinking. มันช่วยทำให้ฉันพัฒนาด้านการคิดวิเคราะห์ก็จะเห็นได้ว่าทั้งสองประโยคนั้นมีความหมายในเชิงบวกทั้งคู่เราจึงตัดข้อ D ออกเพราะ but ใช้เชื่อมกับประโยคที่มีความขัดแย้งกันตัดข้อ A ได้อีกเพราะประโยคที่ 2 ไม่ใช่ผลลัพธ์ของประโยคแรก
แต่ประโยคที่2บอกเหตุผลว่าเพราะอะไรเขาถึงชอบดูหนังประเภทนี้ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ for ถ้าใช้คำนี้เป็นคำเชื่อมจะหมายถึงเพราะว่าผู้เรียนสามารถศึกษาเพิ่มเติมแบบละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวิดีโอที่มีชื่อว่า compound sentence structure ตอนนี้ได้คำเชื่อมที่ถูกต้องแล้วมาฟังประโยคนี้กันเลยค่ะ I love watching thrillers for they help me improve my critical thinking ฉันชอบดูหนังแนวตื่นเต้นระทึกขวัญเพราะว่ามันช่วยทำให้ฉันพัฒนาด้านการคิดวิเคราะห์และการค้นหาความจริง Number 4 When I come across such a blank article like this I can hardly wait to read the whole thing A. Fascinate B. Fascinated C. Fascination D. Fascinating ในข้อนี้ถ้าเราจับคีย์เวิร์ดได้แค่ตัวเดียวเราก็หาคำตอบได้เลยค่ะคำนั้นก็คือ article ในที่นี้หมายถึงบทความซึ่งทำหน้าที่เป็นคำนามแล้วคำประเภทไหนอยู่หน้าคำนามได้บ้างคะ adjective ถูกต้องเลยค่ะตอนนี้ก็มาตัดคำที่ไม่ใช่ออกก่อนเลยคำที่ลงท้ายด้วย tion จะเป็นคำนามตัดข้อ A ได้อีกข้อเพราะคำนี้เป็นกริยาเหลือข้อ B กับข้อ D จะเห็นว่าต่างกันที่ตัวลงท้าย ed จะใช้กับประโยคที่เป็น passive แต่ ing จะใช้เพื่อขยายความของคำนามที่ตามหลังมาว่ามันเป็นยังไงในที่นี้ใช้ fascinating เพื่อบอกว่าบทความนี้น่าสนใจนะประโยคนี้ก็จะอ่านได้ว่า When I come across such a fascinating article like this, I can hardly wait to read the whole thing. เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันเจอบทความประเภทนี้ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะอ่านมันให้จบซะเดี๋ยวนั้นเลย Number 5. Your grandpa is very blank. He always gives more than he gets. A. Generous. B. Curious. C. Jealous. D. Adventurous. พอมาถึงข้อที่วัดความรู้เรื่องคำศัพท์ใครที่มีคลังคำศัพท์น้อยก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะอ่านเยอะๆเดี๋ยวคำศัพท์ก็เพิ่มขึ้นเองทีนี้มาหาคีย์เวิร์ดจะได้ลิงก์ไปหาคำตอบกันนะคะ Gives more than he gets. กลุ่มคำนี้แปลว่าให้มากกว่ารับการที่คุณตาเป็นคนที่มีนิสัยแบบนี้คำศัพท์ก็ต้องเป็นเชิงบวกงั้นตัดเชิงลบออกก่อนเลย Jealous. คำนี้แปลว่าขี้อิจฉาต่อไปรักศัพท์ adventure ในข้อดีทำให้เดาได้ว่าก็น่าจะเป็นนิสัยที่ชอบการผจญภัยซึ่งไม่เกี่ยวกับบริบทในข้อนี้เลยถัดไปตัดข้อ B ได้อีกเพราะหมายถึงนิสัยที่มีความอยากรู้อยากเห็นคำตอบที่ถูกต้องคือ Generous. คำนี้แปลว่าใจกว้างซึ่งไปสอดคล้องกับคีย์เวิร์ดในโจทย์ด้วยประโยคที่สมบูรณ์ของข้อนี้คือ Your grandpa is very generous. He always gives more than he gets. คุณตาของคุณเป็นคนใจกว้างเขาชอบที่จะเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับเสมอ Number 6. Why don't you stop hurting other people's feelings? Don't be so blank. ในการหาคำตอบในข้อนี้เราจำเป็นต้องแปลทั้งโจทย์แล้วก็ตัวเลือกให้ได้ใครที่รู้ความหมายแล้วก็ตอบได้เลยส่วนใครที่ยังไม่รู้ก็มาเพิ่มคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ A. Sensible. หมายถึงมีเหตุผล B. Charming. แปลว่าน่ารักมีเสน่ห์ C. Gentle. ก็คือสุภาพใจดี D. Cruel. หมายถึงใจร้ายไร้ความปราณีวลีที่ว่า Why don't you? ไม่ได้เป็นคำถามแต่เป็นการให้คำแนะนำคนพูดบอกว่าคุณควรจะหยุดทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นสักทีนะอย่าเป็นคนแบบนี้เลยก็แสดงว่าคำในช่องว่างต้องมีความหมายในเชิงลบซึ่งจะตรงกับข้อ D. Cruel. ทั้งประโยคก็จะอ่านได้ว่า
Why don't you stop hurting other people's feelings? Don't be so cruel. Number 7. Helen is an introvert. Blank character is the opposite of James, who is an extrovert. A. Whose. B. Who. C. When. D. Which. ดูจากตัวเลือกแล้วทุกคำอยู่ในหมวดหมู่ของ relative pronouns ซึ่งก็คือคำที่ใช้เชื่อมประโยคหรือจะใช้เพื่อขยายคำนามที่พูดถึงมาก่อนหน้านี้ก็ได้ส่วนใหญ่จะเป็นคนสิ่งของแล้วก็สถานที่ไปหาคำนามที่ว่านั้นกันเลยค่ะ Helen คำนี้เป็นชื่อของคนเราจึงตัด which ออกได้เลยเพราะคำนี้จะใช้ขยายคำนามที่เป็นสิ่งของตัด when ด้วยเพราะคำนี้จะใช้เชื่อมประโยคเพื่อขยายความให้ชัดเจนขึ้นว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นช่วงเวลาไหนเหลือข้อ A และ B ซึ่งใช้กับคนได้ทั้งคู่แต่ว่าจะใช้คำไหนได้นั้นให้ดูคำที่ตามหลังมาว่าเป็นคำประเภทไหนถ้าเป็นคำกริยาให้ใช้ who แต่ถ้าเป็นคำนามให้ใช้ whose กลับไปดูที่โจทย์จะเห็นคำว่า character แปลว่าบุคลิกภาพหรือลักษณะนิสัยซึ่งเป็นคำนามดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ whose ประโยคที่สมบูรณ์ของข้อนี้จะอ่านได้ว่า Helen is an introvert whose character is the opposite of James who is an extrovert เฮเลนเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมีความสุขกับการอยู่คนเดียวซึ่งตรงกันข้ามกับเจมส์ที่ชอบเข้าสังคมหรืออยู่กับเพื่อนฝูง Number 8. This student blank for her application to be approved in that room blank 2 hours so far. A. Waited since. B. Was waiting for. C. Has been waiting for. D. Has waiting since. ดูจากตัวเลือกที่ให้มาแล้วโจทย์วัดความรู้เรื่อง verb tense แต่ถ้าใครยังไม่แม่นการหาคำบุพบทที่ใช้กับเวลาก็น่าจะง่ายกว่านะคะมาดูกันเลยว่า since กับ for ใช้ต่างกันยังไง Since จะตามด้วยการระบุเวลาแบบเจาะจงไปเลยว่าเกิดขึ้นตอนไหนเกิดขึ้นกี่โมง For จะตามด้วยช่วงเวลาเริ่มขึ้นเมื่อไหร่และจบลงตอนไหนกลับไปดูที่โจทย์ 2 hours เป็นช่วงเวลาก็คือเริ่มตั้งแต่ชั่วโมงแรกจนถึงชั่วโมงที่2เราจึงเลือกใช้ for สำหรับ2ตัวเลือกที่เหลือเป็นการคอยที่ต่างการเวลา was waiting เป็นการรอคอยในอดีตจบไปแล้วตอนเนี้ยไม่คอยแล้วส่วน has been waiting เป็นการคอยมาระยะหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ยังคอยอยู่ไปหาคีย์เวิร์ดกันต่อค่ะเพื่อดูว่าการคอยนี้จะตรงกับ tense ไหน so far แปลว่าจนกระทั่งตอนนี้แสดงว่านักเรียนคนนี้ก็ยังคงคอยอยู่ซึ่งตรงกับข้อ C โครงสร้างแบบนี้เรียกว่า present perfect continuous มาอ่านออกเสียงประโยคนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ This student has been waiting for her application to be approved in that room for 2 hours so far นักเรียนคนนี้นั่งรอผลการอนุมัติการสมัครงานในห้องนั้นมา2 ชั่วโมงแล้ว Number 9. While driving abroad, you can get blank easily if you don't use your GPS application. A. Confuse. B. Confused. C. Confusing. D. Confusion. ตัวเลือกที่ให้มามีความหมายคล้ายกันก็คือเกี่ยวกับความสับสนแต่จะต่างกันที่หน้าที่ของคำโจทย์บอกว่าการขับรถในต่างประเทศอาจทำให้เกิดความสับสนได้ง่ายๆในที่นี้คนถูกทำให้สับสนเราจึงต้องใช้ passive voice โครงสร้างอาจจะเป็น verb be ตามด้วย verb ช่องที่3หรือ get ตามด้วย verb ช่องที่3ก็ได้ค่ะเราจึงตัด d ออกเพราะ suffix
sion เป็นคำนามตัด a ด้วยเพราะเป็นกริยาช่องที่1 c ก็ผิดเพราะเป็นคำคุณศัพท์คำตอบที่ถูกจะต้องเป็นกริยาช่องที่3ในข้อ b confused ประโยคที่สมบูรณ์ของข้อนี้คือ While driving abroad, you can get confused easily if you don't use your GPS application. แปลได้ว่าในขณะที่ขับรถในต่างประเทศคุณอาจจะเกิดความสับสนหลงทางได้ง่ายถ้าหากคุณไม่ใช้ GPS นำทาง Number 10. He almost ran blank the squirrel, but he turned just in time and the squirrel crossed the road safely. A. On. B. By. C. After. D. Over. ในข้อนี้เราต้องเลือกคำบุพบทที่ใช้คู่กับกริยาที่โจทย์ให้มาคำนั้นก็คือคำว่า ran และเมื่อนำทั้งสองคำมาคู่กันแล้วต้องทำให้ประโยคนี้อ่านแล้วเข้าใจได้งั้นมาดูความหมายของโจทย์กันค่ะผู้ชายคนนั้นเกือบจะอะไรสักอย่างกับกระรอกแต่ว่าเขาหักหลบได้ทันเวลาพอดีถ้ามีการหักหลบคงไม่ใช่การไล่ล่าติดตามและก็ไม่ใช่การผ่านเลยไปถ้าใช้ ran on เป็น collocation คำที่ตามหลังมาจะต้องเป็นพื้นผิวอะไรสักอย่างเช่นวิ่งบนลู่วิ่ง ran on the treadmill หรือวิ่งบนถนน ran on the road แต่ถ้าใช้เป็นกริยาวลีจะหมายถึงยานพาหนะชนิดนี้หรือเครื่องยนต์ชนิดนี้ใช้เชื้อเพลิงอะไรเช่นรถยนต์คันนี้ทำงานได้ด้วยน้ำมันดีเซล This car runs on diesel ก็จะเห็นว่าคำที่ตามหลังช่องว่างไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่ว่านี้เลยดังนั้นคำบุพบทที่ถูกต้องที่ใช้คู่กับคำว่า ran ก็คือ over ran over หมายถึงชนด้วยยานพาหนะประโยคที่สมบูรณ์ของข้อนี้คือ He almost ran over the squirrel, but he turned just in time, and the squirrel crossed the road safely. ผู้ชายคนนั้นเกือบจะขับรถชนกระรอกแล้วแต่ว่าเขาหักหลบได้ทันเวลาพอดีแล้วเจ้ากระรอกตัวนั้นก็ข้ามถนนไปอย่างปลอดภัยขอบคุณที่เข้ามาติวภาษาอังกฤษกับ Eastland English แล้วก็อย่าลืมทักทายพูดคุยกันผ่านทางคอมเมนต์ด้วยนะคะ Thanks for studying with Eastland English. If you liked this video, don't forget to subscribe to our channel and hit that bell for notifications. That way, you will be notified every time we make and release a new video. See you next time. เจอกันใหม่กับวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ